มันก็เหมือนวงดนตรีที่สั่งสมประสบการณ์ของแต่ละคนมาเอาสิ่งที่ตัวเองชอบของหลายๆคนมาใส่จนมันเป็น Dead of Matter ซึ่งพื้นฐานหลักของเราซาวด์ดนตรีหลักของเรามันเป็นเพลงสไตล์ชูเกตดิมป๊อปอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วการฟังเพลงของเราแต่ละคนมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันมากแต่จุดที่มันทำให้รวมตัวกันได้น่าจะเป็นเพลงล็อกแล้วก็ดิมป๊อปล็อกก็จะเป็นประเภทอีโมอะไรเงี้ยดนตรีของ Dead of Matter เลยเป็นดนตรีชูเกตที่มันไม่ใช่ชูเกตจ๋าอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็ทั้งการเล่นสดที่มันไม่ได้เหมือนในออดิโอแล้วก็ออดิโอแล้วก็ทำให้มันแบบก็สุดเท่าที่เราจะทำได้ที่มันเป็นแบบรูปมาทำอะจะนิยามเดดออฟเพเตอร์เป็นอะไรทะเลมั้งเหมือนโอเชียนเหมือนทะเลมันกว้างมันหนาวมันเย็นมันดิ่งมันลึกเพลงมันก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละจะนึกถึงฟีลแบบค่อยๆเดินลงไปในทะเลมหาสมุทรแล้วก็ดาวไปกับมันน่าจะเหมาะการทำงานของ Dead of Matter อย่างเงี้ยมันก็เหมือนทีมฟุตบอลมีคนคอยควบคุมมีคนมีทีมงานมีทุกแผนกเหมือนแบบช่วยกันจนแบบว่าเหมือนปล่อยเพลงก็เหมือนลงไปเล่นในสนามอะไรเงี้ยมันก็นั่นแหละเราอยู่กับฟุตบอลเนี่ยก็เลยขอเปรียบเทียบกับฟุตบอลแล้วกันมันน่าจะครอบคลุมอ่ะเหมือนกันทุกมันจะมีโปรเซสของมันอ่ะฟุตบอลมันก็ก่อนที่จะลงนักเตะคนหนึ่งก่อนที่จะแม่งลงสนามได้เงี้ยก็เหมือนเราเหมือนเพลงเราก็เหมือนนักเตะคนหนึ่งอะไรเงี้ยนักฟุตบอลที่จะไปเล่นกับสโมสรไหนสโมสรหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเป็นบ้านหลังหนึ่งถ้าเป็นแบบเป็นเซฟโซนของเราที่แบบเวลาเรารู้สึกอยากจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเราก็เปิดเพลงของเราฟังแบบลืมสิ่งรอบข้างที่เราไปเจอมาทุกๆวันอะไรเงี้ยเหมือนเรากลับบ้านไปพักผ่อนเปิดเพลงของเราฟังแต่บางทีก็แบบก็นั่นแหละก็คือบ้านหลังหนึ่งใช่ที่เราแบบเหมือนเราเติบโตมากับบ้านหลังนี้ด้วยอะไรประมาณนั้นเหมือนเราสามารถเป็นตัวของเราเองได้แบบเต็มร้อยกับบ้านหลังนี้สำหรับเราน่าจะนิยามเป็นลำธารสายน้ำลำธารแบบจากลำธารเล็กๆค่อยๆไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบค่อยๆเติบโตรู้จักอะไรที่กว้างใหญ่ขึ้นค่อยๆไหลแบบลำธารไหลๆใหญ่ไปเรื่อยๆเจอลำธารใหญ่แล้วก็จนเจอทะเลจนกว้างใหญ่อะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะนิยามเป็นแบบนี้ได้เราค่อยๆเติบโตเหมือนสายน้ำที่ไหลไปเรื่อยไปสู่แม่น้ำที่ใหญ่กว่าใช่ปลดแผ่นไงเราไม่ต้องเอาขึ้นเราปลดแผ่นใช่ปลดแผ่นแล้วลดวันนี้มาอัดกีตาร์แล้วก็อัดร้องครับเพลงอินมีนะที่แกรนด์สตูดิโอส่วนกองกับเบสเสร็จแล้วนะครับวันก่อนนอนกำลังดูต้ารับชัยโสโร20เราเรียบร้อยไปแล้ว2เพลงกีตาร์เบสแล้วพรุ่งนี้มาอัดต่ออีกเพลงนึงแล้วก็อัดร้องเข้าไปดูข้างในนายเขาเฮ้ยอย่าลืมบอกนายแก้โต๊ะตึงๆนะเป็นไรนี่ไงกำลังจะให้พี่เป้ลองเช็คโต๊ะตึงๆคืออะไรโต๊ะตึงๆเสียบเหรอ
กูขอน้ำหนักเบากว่าอันนั้นได้ปะกูรู้สึกว่าอันนั้นมันกระแทกไปซึ่งเราเป็นคนที่แบบเหมือนเด็กนรกคนหนึ่งที่ฟังอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาตอนนั้น แต่ว่าจะมาเล่นเพลงหนักๆหรือเมทัลหรืออะไรเงี้ยในโรงเรียนก็ไม่ไหวก็เลยเลือกเล่นป๊อปพังกับไอ้นนท์ก็เลยทำวงแบบเล่นกันเล่นๆก่อน cover พวกกรีนเดย์พวกบิงจนรู้สึกว่าก็อยากมีเพลงตัวเอง อยากเล่นเพลงตัวเองแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาจนเป็นวงชื่อวง Anti-Pan 2010ก็ประมาณ11 ปีเข้ามามหาลัยก็ยังทำอยู่มหาลัยเข้ามาตอนปี13-14ประมาณนั้นแล้วก็ทำอยู่แล้วก็มาเจอกับไอ้ธงก็มาเล่นเบสแทนกูก็ไปเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่จนรู้สึกว่าตอนนั้นดนตรีทางนี้มันยังสนุกสนานแล้วก็เรียกว่ามันก็ยังมีซีนที่แบบยังมีงานให้ดูเรื่อยๆงานโลคอลงานอะไรเขายังจัดกันอยู่จนหลายๆคนที่เป็นอย่างเราที่เป็นวงอย่างเราเขาเริ่มโตขึ้นเขาไปทำอย่างอื่นเป็นอาชีพอื่นบ้างมันก็เริ่มซาเริ่มเบาลงงานพวกนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเมื่อก่อนปาร์ตี้จะมีบ่อยมากงานพังงานป๊อปพังอะไรเงี้ยเยอะมากในกรุงเทพมันโพสต์เราเป็นแฟนคลับไอ้วงเต้ด้วยเหมือนกันตอนแรกป๊อปพังก็เห็นเต้มันโพสต์ว่าแบบอยากได้มือเบสเราก็เข้าไปแบบขอไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นด้วยกันมา Anti-Pan ตามงานเล่นบ่อยแหละเล่นแทนบ่อยแหละตอนนั้นแทนกันมาจนพอวงพอAnti-Panมันจบแล้วกูอยู่ช่วงท้ายๆของAnti-Panเลยลาโชว์ที่ขอนแก่นของAnti-Panอ่ะกูเป็นคนเล่นเลยสุดท้ายนั้นเป็นลาโชว์ขอนแก่นเมื่อปีไหนจำไม่ได้ไม่2017ก็2018โชว์ปุ๊บก็มาฟอร์มวงเนี่ยแหละเดี๋ยวรอไปเธอขึ้นมาเลยกูก็ได้มาประจำการเลยยาวๆอะไรเงี้ยยาวๆเล่นมาจนถึงเนี่ยแหละถึงวันเนี้ยทำAnti-Panมาเรื่อยๆทำมาจนมันเหมือนมันอิ่มมันอะไรไม่รู้อ่ะก็เลยพักไปแล้วก็มีเฉยเต้ก็มีโปรเจกต์มาเสนอเพื่อนอะไรก็ฟังดูว่ะช่วงนี้ก็ฟังคล้ายกันเลยทำอะไรก็เลยมาทำกันเต้ก็ชวนเราก็มีเพลงที่เราทำไว้อยู่ตั้งแต่ปี 2016-2017 เป็นเพลงสไตล์นี้แหละของ Death of Metal Dream Pop Shoegaze ก็เลยอยากเล่นดนตรีก็เลยส่งให้เพื่อนฟังมันก็น่าสนใจดีก็เลยชวนเพื่อนจากวงเก่ามาเล่นสุดท้ายก็มากัน4 คนตกลงว่าแต่มาเล่น Death of Metal กันงานแรกเลยก็เป็นงานเมสตาอินแบงคอกตรง Normal RCA ก็เป็นเหมือนเป็นเดดไลน์ให้วงด้วยว่าเราได้เล่นเปิดให้เขาแล้วก็เราต้องทำเพลงต้องอัดเพลงเราต้องมีเพลงตัวเองซึ่งเราก็มีแล้วเราก็เลยใช้เวลาคืน2 คืนในการทำ EP ชุดนั้นเพื่อที่จะเอาไปขายในงานแต่สุดท้ายขายไม่ทันทำไม่ทันเพราะว่าอัดเสร็จมาแล้วทันแต่เพียงว่าเราทำแผ่นขายไม่ทันในงานมันต้องมาไลฟ์ปริ้นอะไรอีกหาอะไรไปขายไหมอะไรเงี้ยจะทำแผ่นไปขายไฟล้นก้นแม่งเลยคืนนั้นทุกเครื่องแบบอัดรวมมันแล้วก็มาแบบเจาะแยกร้องอะไรอย่างเงี้ยทีหลังอะไรเงี้ยปุ๊บเฮียคืนนั้นยันเช้าวันไปเล่นเช้าของวันไปเล่นยันเช้าเต้กูยังนั่งทำกูหลับเต้ยังนั่งมิกมาสเตอร์คืนนั้นเกือบตายใช่เป็นยังไงคือแบบเกิดอะไรขึ้นเครื่องเสียงมันเหมือนแอมมันไม่ได้ลงกาวไว้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วฝนตกคืนนั้นไฟดูด
ดูดเตะธงใช่เกือบตายเหมือนกันปัดไม้ทิ้งออกเลยโอ้งานแรกก็เกือบตายแล้ว ไอเตะเล่นอยู่ดีๆ แล้วแบบ มันเหมือนไฟดูดมันอะดูดแรงมากแล้วแบบว่า มันก็กระตุก แต่นี่แม่งนั่งตีกลองแบบก้มหน้าไม่ได้ดูเฮียอะไรเลย ไปเห็นที่คลิปไปดูที่คลิปแล้วแม่งกระตุกแรงมาก กูก็นึกว่ามันโกรธเฮียอะไรตอนแรกตอนยังไม่รู้ว่าไฟดูด คือแม่งนึกว่ามันโกรธแบบว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะแบบกูตีผิดหรืออะไรวะแล้วแม่งแล้วกูไม่รู้ว่ามันผลักไมค์อะไรเงี้ยแต่กูได้ยินเสียงไมค์แบบปุ๊บไมค์โดนพื้นอะไรเงี้ย คนแม่งก็ช็อกกันที่ไปตอนแรกยังนึกว่าฟิลโหวงนี้แม่งดิบว่ะที่ไหนได้ไฟดูดปาก ไฟดูดปากแต่ตีไม่ถึงกูอ่ะกูไม่ได้ร้องอะกูรอด กูรอดไอ้ธงก็โดนดูดไอ้ธงมันมีไมค์อะไมค์คอรัสอะไรเงี้ยไอ้ธงก็โดนดูดเหมือนกันมันดิ้นอะไรกันไว้ข้างๆโหมึงมันอะไรขนาดนั้นเฮียมึงถีบไม้ด้วยโอ้โหกูคิดในใจโอ้โหมึงแม่งงานแรกมึงก็เอาเลยเหรอวะเพื่อน ผมไม่ตึกโปนะมึงกูเสร็จปุ๊บมึง ปิ้วเลย ปิ้วเลย แล้ แล้ว ว พอปิ้วปุ๊บฮาเลย ไอ้นายอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะใช่ปีใหม่ปะ ปีใหม่ไง อ๋อไอ้สีขาวเนี่ย อันนี้เดือนใหม่ ก็ยังปลอมอยู่ดี จริงๆก็ใช้กับก้อนนี้ ก็ไหนครับ เป็นเสียงอะไรครับ มันเป็น เสียง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเสียงอะไรแต่ว่าทุกวงต้องใช้เขาสำคัญมากก้อนเนี่ยถ้าไม่มีเสียงจะไม่เพราะเลย โยนปิ๊กไม่อะมันจะ ซื้อมาทำใหญ่ๆไอ้เหี้ย อะไรวะใหญ่ นี่ไงบอร์ดแม่งไอ้เหี้ยหัวแตก คุยแตกไหมครับ หัวแตก เมอร์อะไรเนี่ยมาลายลีเดอร์อะไรเนี่ย โรเจ เป็นไงนายร้านอะไรสุดยอด จะสุดเป็ก นี่เก็บนี่นิวทาวไหม ฮะ นี่นิวทาว วิธีให้เห็น อันนั้นดอกหนึ่งใช่ ตรงนั้นดอกหนึ่งแล้วก็โอเคตอนท้ายอันที่แล้วดีกว่าลูกส่งฟิลกว่า ใช่แล้วก็ไปหาหนังสือพิมพ์ในเซเว่นเปิดดู เป็นคนที่ไม่ค่อยดูหนังสือพิมพ์แต่แม่งก็ไปเลือกดูแบบเล่มไหนแม่งคำแบบเจ็บจี๊ดๆหน่อยกูก็ไปเลือกแล้วก็ซื้อมาก็มานั่งตัดคือไม่ได้ทำงานศิลปะอะไรอย่างนี้มาตั้งหลายปีมากก็มานั่งตัดมันมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยตัดแปะจนได้คำที่แบบมันเสียวดีมันรุนแรงดีมันเหมาะกับเพลงในชุดนั้นที่สุดแล้วก็ถ่ายโดยโปรแกรมVSCO ในโทรศัพท์ iPhone ไม่ได้ไปสแกนอะไรนะก็แปะกาวใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายแค่นั้นก็จบปกในโทรศัพท์แล้วก็นั่นแหละนั่นคือปกชุดแรกแล้วเพลงก็จริงๆมันมีเวลามิกมาสเตอร์อะไรใหม่ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปขายในวันนั้นแล้วแต่ว่าเราไม่ทำเราก็เอาจากอันเดิมเลยที่เราทำที่ว่าจะไปขายอ่ะมันก็มันดูเป็นซาวด์ที่มันดิบแล้วก็มันรีบดีมันไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรมากมันดูเป็นความตั้งใจของเราในตอนนั้นอยากให้ชุดนั้นมันดิบก็นั่นแหละก็เลยเป็นชุดแรกซึ่งเล่นดนตรีมาตลอดเวลาเป็น10 ปีตั้งแต่ดิสแพนจนถึงในดอลเทอร์ก็โหชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะผลตอบรับผลพลอยได้มันกลับมาเยอะเกินเรารู้สึกว่าแม่งเปลี่ยนชีวิตวงนี้เลยที่ต้องไปเทอร์เปลี่ยนชีวิตพวกเราทุกคนมากแล้วก็แม่งดนตรีทำให้เราได้เจอกับหลายอย่างหลายคนเจอกับศิลปินที่เราชื่นชอบตอนเราเป็นเด็กในวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกับเขารู้จักกับเขาเล่นเปิดกับเขาบ้างทัวร์กับเขาแม่งวงนี้มันทำให้เรามาแบบขนาดนี้เราได้มีแฟนเพลงจริงๆเราได้มีไปเดินงานดนตรีแล้วเจอเสื้อวงตัวเองอย่างเงี้ยมันก็ดูชื่นใจเขาซัพพอร์ตเรานะอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้สึกเหมือนที่แบบ
น่าจะเป็นความรู้สึกเหมือนที่ศิลปินเวลาเห็นคนซัพพอร์ตแล้วก็ใส่เสื้อของตัวเอง เราได้รู้สึกแล้ว เราได้รู้แล้วว่าอ๋อความรู้สึกเป็นอย่างนี้อ๋อมันรู้สึกอิ่ม แล้วก็ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาพูดคุย แล้วก็ถ่ายรูปแท็กอะไรมาระบายความในใจเกี่ยวกับเพลงเรามาแม่งก็เดี๋ยวเราไม่เธอมันเปลี่ยนชีวิตมากแบบเกินคาด เหมือนไม่รู้ว่ามันถูกช่วงไหมน่าจะถูกช่วงในแนวนี้กำลังมาหรืออะไรประมาณเนี้ยคิดว่านะแต่ว่ามีคนฟังมีแบบแฟนเพลงเพิ่มขึ้นมันสังคมมันจะใหญ่กว่าป๊อปพังที่เราเคยทำอะไรเงี้ยมันจะกว้างกว่าแล้วเราไม่รู้จักคนนี้มันก็เลยไปต่อได้เรื่อยๆเราค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันถือว่าภายใน2 ปีมั้ง2 ปีมันขึ้นมาเร็วกว่าแต่ก่อนเราทำแล้วมันเลยรู้สึกเติบโตขึ้นแบบมันเลยรู้สึกดีแต่พอเป็น Dead of Hater เราไม่นึกว่ามันจะแบบซักเซสมาได้ขนาดเนี้ยก็อีกฟิลหนึ่งเราเจอเพื่อนใหม่ๆคนใหม่ๆทุกวันนี้ก็แฟนเพลงทุกคนเราก็รู้จักกันทุกคนเหมือนแบบเพิ่มคนที่รู้จักเข้ามาในชีวิตที่เรารักเขาแล้วก็เขาก็รักในสิ่งที่เราทำคือมันมาไกลแบบจากตอนแรกวันแรกที่ทำกันแบบงั่งกันอยู่ห้องอะไรเงี้ยเดโมวันเงี้ยปล่อยแบบไม่คิดอะไรจนแม่งแบบออกดอกออกผลแล้วแม่งมันอิมแพคจริงแบบคนแม่งจำเราเป็น Dead of Hater อย่างเงี้ยไปไหนมาไหนคนแม่งก็มันก็มีรู้จักแล้วก็คนมีเพื่อนมีอะไรมีงานมีอะไรเข้ามาแม่งก็จาก Dead of Hater หมดอะไรเงี้ยที่เขาแบบวงที่ได้โปรดิววงที่ได้แบบทำร่วมงานด้วยมันก็เชื่อในตัวของ Dead of Hater ไงมันก็เลยคือมันพากันไปหมดมันไปไกลจริงมันได้ไปรู้จักคนโหเยอะมากคนเก่าๆแม่งก็ยังอยู่คนใหม่ๆแม่งก็เพิ่มขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยแม่งไปเจอโหทุกวันนี้แม่งยังแบบรู้สึกดีมากๆนี่ แต่จบงานนี้น่าจะต้องตัดใจเปลี่ยนเลยแล้วหมดอายุค่ะ แข็งแล้ว ไม่ติด ไม่ได้รักคุณเท่าไหร่ ก็ว่าจะชวนเธอไปดูนะ แต่จริงๆเพลงพวกนี้มันถูกแต่งในเวลาใกล้เคียงกันในเวลาเดียวกันในปีเดียวกันหมดแต่เพียงว่ามันเพิ่งมีเวลามาทยอยอัดหลายๆเพลงที่อยู่ในอัลบั้มก็เวลาไล่เลี่ยกันหมดแต่เพียงว่าไม่ค่อยมีเวลากันแล้วแบบต่างคนต่างมีอะไรต้องทำแล้วก็อุปสรรคหลายๆอย่างเรื่องนั่นแหละมันปัญหาชีวิตการศึกษาตอนนั้นก็ทุกคนก็เรียนกันอยู่มันก็ไม่ได้มีเวลามาใส่ใจกับตรงนี้มากก็เลยใช้เวลาดองเพลงในอัลบั้มนานไปหน่อยแต่พอเรามีค่ายเราได้ถูกชักชวนจากเดียวเลือกคอร์ดเขาก็เลยตีเส้นให้เราว่าปีนี้ต้องมีอัลบั้มแล้วติดโควิดกันพอดีไม่ได้เป็นโควิดนะติดช่วงโควิดกันก็มันไม่มีอะไรทำกันก็เข้าห้องอัดเลยเราก็ได้เอาเพลงทุกเพลงที่เราดองเก็บไว้เข้ามาอัดใหม่ทั้งหมดอัดทั้งหมดในช่วงโควิดแล้วก็ออกมาเป็นอัลบั้มแรกแบบสักที2 ปีมันไม่ได้นานเพราะว่าเราขบวนการมันนานหรือว่าคิดนานหรือว่าอะไรนานนะหลายๆเพลงที่ทุกคนได้ยินในอัลบั้มมันก็คือหลายๆเพลงที่หลายๆคนได้ดูในไลฟ์สดอยู่แล้วแต่เพียงว่าได้ฟังในแบบอัลบั้มสักทีนั่นแหละใช้เวลาตรงนี้นานไม่ได้คิดนานแต่เพียงว่าดองนานไปหน่อยจังหวะเวลาใช่ต้องขอบคุณโควิดหรือเปล่า ใช่เต้เป็นคนคิด
กีตาร์เบสกลองเต้เป็นคนคิดหมดเลยเรามีแค่หน้าที่เคาะว่า เราจะไปต่อไงแล้วเพลงมันได้เปล่าสมมติคนฟังในวง4 คนเฮ้ยแม่งใช่ว่ะเฮ้ยเอ้าใช่ก็เฮ้ยลุยเดี๋ยวมาซ้อมกันมาขัดเกลากันในห้องซ้อมเราทั้งหมดก็เริ่มตั้งแต่1จนเกือบถึง100เราจะเป็นคนทำคือต้องมีเพลงหนึ่งมาแล้วส่งให้เพื่อนฟังก็มันเป็นตั้งแต่โปรเจกต์ของเราแล้วเราก็เริ่มทำคนเดียวตลอดเพื่อนก็จะเชื่อใจแล้วก็มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ในการทำเพลงเพราะว่าเพื่อนจะเชื่อใจเราเพื่อนจะฟังเราที่สุดเพราะว่าเราเป็นคนทำแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คัดค้านอะไรนะพอเราทำมาปุ๊บส่งมาอะไรไม่โอเคแล้วก็มาถกเถียงตบตีให้มันอยู่ในกรอบให้มันเป็นเพลงที่มันสมบูรณ์ที่สุดก็เราทำมาประมาณ 80-90% ที่เหลือก็เพื่อนๆก็ช่วยให้มันเพลงออกมาเป็นเพลงที่เราได้ยินกันเวลาเริ่มขึ้นเพลงมันยากที่สุดแล้วคือมันไม่ได้ท้อไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรแต่มันขี้เกียจบางทีเราเป็นคนขี้เกียจมากขี้เกียจที่แบบเราขี้เกียจกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการแบบต้องมาจิ้มกลองแต่ละโน้ตต้องมานั่งเรคคอร์ดดิ้งกีตาร์อัดทุกอย่างอย่างเงี้ยคือเราอยากได้ฟิลที่แบบทำเพลงเหมือนสมัยก่อนอยู่ที่แบบสุมหัวกันแล้วก็เข้าห้องซ้อมกันแจมกันอย่างเงี้ยแต่มันยังทำไม่ได้วงนี้มันต้องมีเราขึ้นก่อนก็ต้องขยันคิดขยันทำเก็บเยอะๆแต่กว่าจะได้เพลงออกมาก็มีเพลงที่มันทิ้งไปเยอะเหมือนกันแล้วว่ามันไม่ยากอ่ะแบบทุกคนมันพร้อมกันมาหมดแล้วอ่ะใช่แล้วก็แบบพร้อมกันมาแล้วเราใช้เวลาอัดกัน3 วันแบบคือจริงจังเลย3 วันนั้นนั่งอัดกันจนมันเสร็จออกมาเรียบร้อยคือแบบทุกคนทำการบ้านมาของแต่ละคนคือมันแบบ90%กว่ากันแล้วอะแล้วที่เหลือก็ไปแบบนั่งหากันอีกทีว่าควรจะแบบนู้นแบบนี้ไหมในห้องอัดอะไรประมาณนี้มันไม่ค่อยมีเออร์เลอร์ไม่มีเออร์เลอร์เลยเวลาเปลี่ยนท่อนอ่ะไม่ต้องใส่แคสเลยแบบไลฟ์ไปยาวๆเลยไอสัตว์ลืมตีเอาไม่ อันนี้ลงตามคะแนนใช่ปะใช้เบสมันบอกด้วยนะว่าใช้เฟนเดอร์อะไรเบสปีลึกแอมใช้ DI กับแอมเทคเบสเฟนเดอร์อะไรจำไม่ได้กีตาร์กิฟสันก็เลยเขียนไว้เลยแซมเบกเมดอินเยอรมนีนี่มันบอกด้วยว่าเอฟเฟกต์ใช้เหี้ยอะไรใช้บอสใช้เหี้ยอะไรนั่นแหละเราชอบ Deceiver ใช่ไหมเราก็ฟังซาวด์ศึกษาว่าแม่งทำยังไงวะอะไรเงี้ยจนรู้ชื่อของโปรดิวอัลบั้มนี้เงี้ยชื่อ Sunny Dipoli เราก็ไปฟอร์ IG เขาฟอร์ IG เขาตามเลยกูฟอร์คนแรกเลยของวงเราก็ส่งคอนแทคให้เตะไปบอกว่าเฮ้ยถามเกียร์เข้ามาหน่อยว่าเขาใช้อะไรเอามาเป็นแนวทางว่าเขาใช้อันเนี้ยใช้ไมค์อะไรใช้แอมอะไรก็ไม่รู้นะก็ยัง50อยู่ว่าเขาจะว่าแบบเด็กพวกนี้มันอยู่นี่มาขอกูวงจากไทยด้วยอะไรเงี้ยมาขอกูแล้วพอ2-3 วันส่งตามมาเป็นเมลแบบฉบับยาวที่แบบแม่งละเอียดมากแบบโอ้ยว่าวิธีการทำงานเลยตั้งแต่การแท็กกิ้งอะไรเงี้ยอย่างแท็กกิ้งใช้อันนี้ไมค์นี้ไปเข้านี้แล้วโปรเซสยังไงอะไรไงท่อนนี้อะไรไปยังไงแล้วตอนมิกมาสเตอร์ใช้ปลั๊กอินตัวไหนใช้เอาท์บอร์ดตัวไหนใช้อะไรเงี้ยเต้ก็คนที่มีแบบเหมือนจะว่าแบบโลกส่วนตัวสูงก็ได้อยู่เหมือนกันแบบเผด็จการในแนวทางของมันอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเชื่อใจมันว่ามันจะสร้างงานออกมาได้ดีเต้เป็นคนมีพรสวรรค์ด้านดนตรีเนี่ยมันเป็นคนที่เล่นได้ทุกเครื่องเจอมันตอนแรกก็
แรกๆที่รู้จักกันก็ไม่ได้อะไรนะก็กินเหล้าเมายากันปกติอะไรเงี้ยจนพอมาได้เล่นดนตรีด้วยกันมันก็มันก็ยิ่งยอมรับมันอะว่าคือมันไม่ได้เป็นคนสกิลแบบหวือหวาแบบโซโลกีตาร์แบบจานแดงอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นคนที่ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่นักร้องมันไม่ใช่นักคนที่ร้องเพลงเพราะแบบที่ไปเดอะวอยซ์ได้มันไม่ใช่แต่มันเรื่องอะไรมันคิดค้นสิ่งที่มันจะทำให้มันร้องได้จนมันเป็นนักร้องนำเดดเวเทอร์ก็ไม่มีอะไรสำหรับเตะก็มันก็ฟอนต์แมนเราก็เชื่อใจมันในการทำเพลงของ Dead Off เรื่องอัลบั้มการทำอัลบั้มเนี้ยนายเป็นคนที่จะซีเรียสเรื่องซาวด์ซะส่วนใหญ่นายจะเป็นคนดูเรื่องซาวด์อะไรเงี้ยกับเตะด้วยเตะก็ดูเรื่องซาวด์แต่นายจะเป็นคนคือเขาคุกคีกับห้องอัดอะไรเงี้ยเขาจะรู้อุปกรณ์อะไรว่าควรใช้ไหมนู่นไหมนี่อะไรเงี้ยนายจะเป็นอย่างนี้เป็นในวงเขาจะเก่งทางด้านนี้ที่สุดอะไรเงี้ยเพียงว่าเราว่างเราฟรีกันเราอยากสนุกเราทำเพลงรวมตัวกันไปเล่นกันแค่นั้นมันเหมือนเป็นตัวรีเซ็ตของชีวิตแต่ละคนเบื่อกับอะไรมาเหนื่อยกับอะไรมาเดดออฟเมเทอร์ก็คือสิ่งปลดปล่อยของแต่ละคนเพลงของเราก็คือสิ่งที่เราปลดปล่อยเพลงของเราก็ทำให้แฟนเพลงเราสนุกสบายใจนั่นก็คือสิ่งที่เรามองข้างหน้าคือแค่นั้นแหละอยากทำมันไปเรื่อยๆเรื่องอัลบั้มเรื่องอะไรนี้ก็ยังพูดไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องอนาคตแต่ถ้ามองแบบไกลๆเลยก็อยากใช้ชีวิตกับมันไปเรื่อยๆให้มันอยู่ได้นานที่สุดก็มันเป็นตัวเราแล้วอะถ้าพูดว่าเดดออฟเมเทอร์ก็จะนึกถึงเราแล้วแฟนเพลงก็จะได้เจออะไรใหม่ๆอยู่แล้วแหละเราไม่อยากทำอะไรเหมือนเดิมอยู่แล้วอยากจะทำให้ทุกคนช็อกกับสิ่งที่เป็นไม่ได้ช็อกว่าไอ้ธงต้องมาตายอะไรอย่างนี้นะไม่ได้ช็อกว่าธงจะต้องเข้าคุกหรือว่าโดนจับหรืออะไรเงี้ยช็อกกับผลงานเราอยากอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าดนตรีของเรามันทำให้ชีวิตใครสักคนเปลี่ยนได้เพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกว่าเรื่องชื่อเสียงอะไรเงี้ยเราหวังแค่งานของเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้แฟนเพลงเรารู้สึกว่าเพลงเรามันเข้าไปในชีวิตของเขาได้เป็นซาวด์แทร็กชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งทำให้เขารักใครสักคนได้ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้หรือว่าต่อสู้กับปัญหาในชีวิตได้ก็หวังว่าเพลงของเราจะทำงานตรงนั้นได้สักวัน